พ่อแนะหากเกิดพายุฤดูร้อนเตรียมรับมือจังใดฮู้บ่ว่าหากเกิดพายุฤดูร้อนควรเตรียมรับมือจังใดกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.แนะนำวิธีดังต่อไปนี้ตรวจสอบอาคารบ้านเรือนให้มันคงแข็งแรงสำรวจเสาไฟฟ้าป้ายโฆษณาให้แข็งแรงตัดแต่งกิ่งไม้ต้นไม้ใกล้บ้านที่เสี่ยงต่อการหักโค่นเก็บของที่ปลิวล่มได้ให้มิดชิดกวาดร่างน้ำฝนบ่ให้มีเศษใบไม้บันทึกเบอร์โทรฉุกเฉินแจ้งเหตุด่วนสาธารณภัยโทร1784สายด่วนนิรภัยและทาง Official Line @1784 DDPM เด้อผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทยร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์